สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการทำให้น้องหมาน้องแมวในเกมไลน์เพลนะคะขึ้นหน้าจอยังไงหมายถึงเรากดอวตารคนอื่นใช่ไหมแล้วมันก็จะมีหมาแมวขึ้นมันตรงเนี้ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะก็วิธีการทำนะให้เรานะคะกดไปที่มันอยู่ในบ้านใช่ไหมเดี๋ยวนะคะขอแป๊บนึงนะคะให้เรากดไปที่คำว่าสัตว์เลี้ยงนี่เลยสัตว์เลี้ยงนะยังไม่ขึ้นนะพอเสร็จแล้วนะคะเรากดไปที่สมุดนี่เลยสมุดนี้เสร็จแล้วนะคะที่ขึ้นอย่างนี้ให้เรากดไปที่ตรงนี้เลยทำไม่ออกเสร็จแล้วนะคะเราต้องกดอันนี้นะกดไอ้สีเทาๆดาวเนี่ยกดดาวสีเทาๆนี่นะคะมันจะเป็นสีเทาถ้ากดเข้าไปแล้วมันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีติ๊กถูกข้างในเป็นสีแดงนะคะรูปหัวต้องถึง100นะคะมั้งนะ แล้วก็อย่างแค่นี้นะคะมันก็จะขึ้นแล้วตอนกดอวตารมันก็จะมีแล้วนะคะเห็นไหมแค่นี้เองนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะคะแล้วไม่ต้องกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยไปแล้วบ๊ายบายเลยมันก็จะให้อวตาร